คำสอนของหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงท่านกล่าวไว้ว่าอารมณ์ของพระโสดาบันถ้ารักษาไว้ได้กำลังใจขั้นสุดท้ายคือพระอรหันต์เป็นของไม่ยากท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทในชีวิตจงอย่าคิดว่าเรารู้จักกระดาษจากหนังสือมันดีแล้วอันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับมันเป็นมานะถือตัวถือตนเป็นนักธรรมเอกเปลี่ยน9ประโยคหรือว่าปริญญาอะไรต่อมีอะไรก็ตามอันนี้ถ้าหากขาดการปฏิบัติถ้าศีลไม่บริสุทธิ์เสียอย่างเดียวลงนรกมีศีลบริสุทธิ์ยังไม่ได้ฌานโลกีก็ยังไม่พ้นนรกได้ฌานโลกีก็ยังไม่พ้นนรกอย่างเลวที่สุดทำตนให้เป็นพระโสดาบันเราจะเป็นพระโสดาบันได้หรือไม่สำคัญให้รักษาอารมณ์พระโสดาบันไว้ประการที่หนึ่งคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายประการที่สองมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจประการที่สามทรงศีลตามสภาวะของตนให้บริสุทธิ์ประการที่สี่การกระทำทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนในปัจจุบันต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานอย่างนี้ถือว่าเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันถ้ารักษาไว้ได้กำลังใจขั้นสุดท้ายคือพระอรหันต์เป็นของไม่ยากโอวาทธรรมคำสอนของหลวงพ่อที่ว่าเราจะเป็นพระโสดาบันได้หรือไม่สำคัญให้รักษาอารมณ์พระโสดาบันไว้สำหรับนักปฏิบัติพระกรรมฐานเพื่อพระนิพพานแล้วประโยคนี้ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากต้องเอาปากกามาขีดไฮไลท์ไว้แล้วค่อยๆทำความเข้าใจมิฉะนั้นอาจจะไขว้เขวได้ผมเคยได้ยินบทสัมภาษณ์ทางทีวีของบุคคลที่มีชื่อเสียงท่านพูดว่ารู้ไหมฉันศึกษาธรรมอยู่นะฉันเป็นพระโสดาบันชีวิตของฉันไม่ต้องห่วงอะไรแล้วตายไปก็มีความสุขเมื่อเดือนก่อนฉันไปเที่ยวต่างประเทศกับลูกสาวไปเที่ยวแหล่งผลิตไวน์อยู่หลายแห่งทั้งฉันและลูกสาวเมาไวน์กันน่าดูเลยไวน์ที่เก่าเก็บไว้นานๆนี่รสชาติดีน่าดูเรื่องราวนี้จะสะท้อนคำสอนของหลวงพ่อได้เป็นอย่างดีคำว่าเราจะเป็นพระโสดาบันหรือไม่สำคัญที่สำคัญกว่าคือให้รักษาอารมณ์พระโสดาบันไว้เพราะการรักษาอารมณ์พระโสดาบันไว้ให้ครบถ้วนบริบูรณ์และบริสุทธิ์อยู่เป็นปกติเราก็จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากพระโสดาบันแต่ในทางกลับกันถ้าหากเราบอกว่าเราเป็นพระโสดาบันแต่เรารักษาอารมณ์พระโสดาบันไว้ไม่ได้ถ้าศีลเรายังไม่บริสุทธิ์เสียอย่างเดียวเป็นอันว่าพระโสดาบันก็ไม่ต้องพูดถึงเมื่ออารมณ์ของพระโสดาบันคือกุญแจสำคัญสำหรับผู้ที่พยายามค้นหาประตูไปสู่ทางพระนิพพานด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่ช่วยชี้บอกทางให้เรื่องราวของนางวิสาขาซึ่งเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งกุญแจดอกนี้จึงมีความสำคัญไม่แพ้เรื่องราวของพระอรหันต์ท่านอื่นในส่วนที่ท่านดำรงความเป็นคฤหัสถ์เช่นเดียวกับเราความเป็นเอตทัคคะของนางนั้นคือความเป็นเลิศของผู้บำรุงพระศาสนาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนอารมณ์ของพระโสดาบันในข้อที่นางมีความเคารพต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์อย่างถึงที่สุดนางจึงเป็นต้นแบบของกำลังใจในด้านนี้กำลังใจหรือบารมีนั้นจะสะท้อนออกจากผลของการกระทำดังนั้นคำว่าเอตทัคคะที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องนั้นถือว่าเป็นการสะท้อนกำลังใจของนางได้อย่างชัดเจนที่สุดดังนั้นเราจึงไม่อาจมองข้ามตำแหน่งเอตทัคคะของนางไปได้เลยเรื่องราวของนางวิสาขานั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในพระธรรมเทศนามีรายละเอียดค่อนข้างมากสำหรับในคลิปวิดีโอนี้จะถ่ายทอดเรื่องราวของนางเฉพาะในส่วนที่สะท้อนถึงอารมณ์ของพระโสดาบันเพื่อเป็นข้อคิดให้กับผู้ที่ตั้งปรารถนาไว้ในพระนิพพาน
จากความเดิมในตอนที่แล้วผมเลือกที่จะถ่ายทอดถึงการเดินตากฝนของนางแทนที่นางจะเลือกการวิ่งเข้าไปยังศาลาเพื่อหลบฝนเช่นเดียวกับหญิงรับใช้ของนางทั้ง500ความสำคัญของบริบทของนางนี้สะท้อนถึงความที่นางเป็นผู้ที่เจริญในมหาสติปัฏฐาน4ที่เป็นดังนี้ก็เพราะนางมีสติกำหนดรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายเมื่อร่างกายถูกสัมผัสด้วยน้ำฝนผู้ที่ขาดสติจะพากันวิ่งด้วยความเร็วพื้นถนนที่เพิ่งเปียกน้ำฝนใหม่ๆจะมีความลื่นโอกาสที่จะพลาดพลั้งหกล้มแขนหักขาหักย่อมเป็นไปได้และในทางวิทยาศาสตร์มีการพิสูจน์แล้วว่าระหว่างบุคคลที่วิ่งในขณะที่ฝนตกกับบุคคลที่เดินด้วยความเร็วปกติผลการทดลองปรากฏว่าคนที่วิ่งในขณะที่ฝนตกร่างกายจะเปียกปอนมากกว่าคนที่เดินดังนั้นผู้ที่ควบคุมการเดินอย่างมีสติย่อมมีความปลอดภัยมากกว่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่านั้นคือการฝึกควบคุมจิตของตนเองไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์เช่นใดมีความยากลำบากขนาดไหนสติของเราจะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ได้อยู่เสมอเมืองสาเกตนั้นถูกปกครองดูแลโดยทนัญชัยเศรษฐีซึ่งเป็นบิดาของนางวิสาขาเมืองนี้ตั้งอยู่ในแคว้นของพระเจ้าประเสนที่โกศลโดยความร่วมมือของพระราชา2เมืองคือพระเจ้าประเสนที่โกศลต้องการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ในดินแดนของตนในขณะเดียวกันก็ต้องการผู้ที่มีบุญมาปกครองดูแลเมืองด้วยความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าพิมพิสารจึงทูลขอพระเจ้าพิมพิสารขอแบ่งผู้มีบุญจากแคว้นของพระเจ้าพิมพิสารมา1คนเพื่อมาดูแลเมืองที่สร้างขึ้นใหม่ที่มีชื่อว่าสาเกตและทนัญชัยเศรษฐีบิดาของนางวิสาขาคือบุคคลที่ถูกมอบหมายให้มาดูแลเมืองสาเกตดังนั้นสถานภาพของนางวิสาขาจึงสูงส่งอยู่พอสมควรแม้แต่พระเจ้าประเสนที่โกศลยังให้ความเกรงใจซึ่งหากเปรียบเทียบกับสถานภาพของมิคาลเศรษฐีว่าที่พ่อสามีของนางวิสาขาแล้วมีทรัพย์เพียง40โกฏเทียบกับทรัพย์ของทนัญชัยเศรษฐีบิดาของนางวิสาขาไม่ได้เลยแต่เมื่อเป็นความประสงค์ของนางวิสาขาที่ต้องการแต่งงานออกเรือนทนัญชัยเศรษฐีจึงไม่ขัดใจลูกสาวด้วยความรักและห่วงใยที่มีต่อนางวิสาขาเพราะทราบดีว่าโดยธรรมเนียมปฏิบัติแล้วผู้เป็นสะใภ้มักจะถูกเอารัดเอาเปรียบจากครอบครัวของสามีทนัญชัยเศรษฐีจึงสร้างเกราะป้องกันให้กับธิดาของตนถึง3ชั้นประการแรกสอนธิดาโดยการให้โอวาท10ข้อซึ่งทั้ง10ข้อนั้นก็เป็นไปเพื่อให้นางวิสาขาปฏิบัติตนเป็นลูกสะใภ้ที่ดีเป็นที่รักของคนในครอบครัวสามีประการที่2เพื่อไม่ให้นางวิสาขามีสถานะที่ด้อยไปกว่ามิคาระเศรษฐีจึงให้ทรัพย์แก่นางวิสาขาไป54โกฏและยังให้เครื่องประดับที่มีมูลค่าถึง9โกฏซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินมากกว่ามิคาระเศรษฐีซึ่งมีทรัพย์เพียง40โกฏและที่สำคัญที่สุดคือเกราะขั้นที่3คือการที่ทนัญชัยเศรษฐีซึ่งกุมอำนาจในการบริหารเมืองสาเกตได้เรียกประชุมเสนาทั้งหมดแล้วจัดให้มีกระดุมพี8คนให้เป็นผู้ค้ำประกันความปลอดภัยแก่นางวิสาขาโดยกล่าวว่าถ้าโทษเกิดขึ้นแก่ธิดาของเราในที่ที่ไปแล้วพวกท่านพึงชำระกระดุมพีทั้ง8คนนี้เหมือนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจชำระความและแล้วสิ่งที่ทนัญชัยเศรษฐีคาดการไว้ล่วงหน้าก็เป็นความจริงเริ่มตั้งแต่การมารับตัวนางวิสาขาเข้าสู่ตระกูลเมื่อมิคาลเศรษฐีเห็นว่าเหล่าบรรดาผู้ติดตามรับใช้นางวิสาขามีมามากมายเหลือเกินจึงเกิดความคิดเสียดายทรัพย์ที่จะต้องเลี้ยงดูบุคคลเหล่านี้จึงสั่งคนของตนให้ไล่โบยด้วยก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้นให้บุคคลเหล่านั้นหนีไปให้หมดแม้นางวิสาขาจะพยายามห้ามก็ตามและบอกกับมิคาลเศรษฐีว่าจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการดูแลบุคคลเหล่านี้เองแต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนความคิดของมิคาลเศรษฐีได้จนกระทั่งเหลือแต่ผู้ที่ให้ความจงรักภักดีต่อนางวิสาขายอมเจ็บตัวแม้จะถูกตีแต่ก็ไม่หนี
เมื่อจำนวนผู้ติดตามเหลือน้อยจึงเป็นที่พอใจแก่มิคาลาเศรษฐีจึงสั่งยุติการไล่ตีและนำตัวบุคคลที่เหลือเหล่านั้นติดตามไปด้วยชีวิตการแต่งงานของนางวิสาขาจึงไม่สวยสดงดงามสักเท่าไหร่นางมักจะมีเรื่องละหองละแหงกับมิคาลาเศรษฐีอยู่ตลอดเวลาแม้จะปฏิบัติตนเป็นลูกสะใภ้ที่ดีคอยรับใช้ดูแลพ่อสามีแต่ไม่อาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพ่อสามีเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นซึ่งต่างจากชาวพระนครทั้งหมดพากันชื่นชอบและชื่นชมด้วยนางวิสาขาเจรจาไพเราะและชอบช่วยเหลือชาวเมืองด้วยการมอบสิ่งของต่างๆจนทำให้นางกลายเป็นที่รักของคนทั้งเมืองยกเว้นคนคนเดียวก็คือมิคาลเศรษฐีเรื่องราวของนางกับมิคาลเศรษฐีก็มาถึงจุดแตกหักเมื่อมิคาลเศรษฐีซึ่งเป็นผู้ให้ความเคารพนับถือในพวกอาเจลกะหรือพวกสมณะเปื่อยกายนั่นเองวันนั้นเกิดคลึ้มอกคลึ้มใจนิมนต์พวกอาเจลกะมาถึง500 คนเพื่อบริโภคข้าวปลายาตข้นอันเป็นอาหารชั้นเลิศจากนั้นจึงส่งคนไปตามนางวิสาขาว่าสะใภ้ของฉันจงมาไหว้พระอรหันต์ทั้งหลายเถิดนางวิสาขาพอได้ยินคำว่าอรหันต์เท่านั้นก็รู้สึกล่าเริงยินดีรีบมาไหว้พระอรหันต์แต่พอขึ้นเรือนมานางก็แทบจะเป็นลมเมื่อพบชีเปลือย500 คนอยู่เต็มบ้านไปหมดผู้เว้นจากฮิริโอตปะเห็นปานนี้ย่อมชื่อว่าพระอรหันต์ไม่ได้เหตุไรพ่อผัวจึงเรียกให้เรามานางติเตียนเศรษฐีแล้วก็กลับไปยังเรือนของตนพวกอเจลกะเห็นดังนั้นจึงไม่พอใจคฤหบดีท่านไม่ได้หญิงอื่นอีกแล้วหรือจึงให้สาวิกาของสมณะโคดมซึ่งเป็นนางกาลกินีตัวสำคัญเข้ามาในที่นี้จงขับไล่นางไปเสียวันหนึ่งในขณะที่นางวิสาขายืนพัดให้พ่อผัวอยู่นั้นเห็นพระเถระรูปหนึ่งกำลังเข้ามาบิณฑบาตแต่เศรษฐีนั้นเป็นพาลแม้เห็นพระเถระก็แกล้งทำเป็นเหมือนไม่เห็นก้มหน้าก้มตาบริโภคอยู่นั่นเองนางวิสาขาเห็นอาการดังนั้นจึงกล่าวว่านิมนต์ไปข้างหน้าเถิดเจ้าค่ะพ่อผัวของดิฉันกำลังบริโภคของเก่าเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็วางจานข้าวลงด้วยความโกรธจนเลือดขึ้นหน้าพวกเจ้าทั้งหลายจงนำข้าวปลายาตนี้ไปจงขับไล่นางนี้ออกไปจากเรือนนี้นางคนนี้ทำให้เราเป็นผู้ชื่อว่าเขียวกินของไม่สะอาดในการอันเป็นมงคลเช่นนี้แต่แล้วเศรษฐีก็ต้องผิดหวังเมื่อข้าทาสและกรรมกรทั้งหมดในเรือนนั้นล้วนเป็นคนของนางวิสาขาคุณพ่อดิฉันจะไม่ออกไปด้วยเหตุเพียงเท่านี้คุณพ่อไม่ได้นำดิฉันมาเหมือนนำนางกุมภทาสีมาแต่ท่าน้ำธรรมดาธิดาของมารดาบิดาผู้ยังมีชีวิตอยู่จะไม่ออกไปด้วยเหตุเพียงเท่านี้เพราะเหตุนั้นแลในเวลาจะมาที่นี่คุณพ่อของดิฉันจึงได้เรียกกระดุมพี8 คนมาพูดว่าถ้าโทษเกิดขึ้นแก่ธิดาของเราดังนี้แล้วก็มอบดิฉันไว้ในมือของกระดุมพีเหล่านั้นคุณพ่อจงให้เรียกท่านเหล่านั้นมาแล้วให้ชำระโทษของดิฉันเมื่ออยู่ต่อหน้ากระดุมพีทั้ง8เศรษฐีจึงเริ่มกล่าวโทษนางทาริกานี้ว่าฉันผู้นั่งรับประทานข้าวปลายาตมีน้ำข้นในถาดทองในเวลามงคลว่าผู้กินของไม่สะอาดพวกท่านยกโทษนางวิสาขานี้ขึ้นแล้วจงคล้านางนี้ออกไปจากเรือนนี้ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เมื่อพระเถระผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัดรูปหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูเรือนพ่อผัวของฉันกำลังรับประทานข้าวมัทุปายาตมีน้ำน้อยไม่ใส่ใจถึงพระเถระนั้นฉันคิดว่าพ่อผัวของเราไม่ทำบุญในอัตภาพนี้บริโภคแต่บุญเก่าเท่านั้นจึงได้พูดว่านิมนต์ไปข้างหน้าเถิดเจ้าค่ะพ่อผัวของดิฉันกำลังบริโภคของเก่าโทษอะไรของดิฉันจะมีในเพราะเหตุนี้เล่าเมื่อกระดุมพีพิจารณาเนื้อความแล้วจึงตัดสินว่าท่านเศรษฐีโทษในเพราะเหตุนี้ไม่ได้มีธิดาของข้าพเจ้ากล่าวชอบเหตุไรท่านจึงโกรธเล่าเป็นอันว่าเศรษฐีแพ้ความแก่นางวิสาขาและถึงแม้ว่ามิคาลเศรษฐีจะยกเอาความไม่พอใจต่อลูกสะใภ้ในข้ออื่นๆมากล่าวอ้างแต่ก็ต้องยอมจำนนต่อคำอธิบายทั้งหมดของนาง
เมื่อมิคาราเศรษฐีสิ้นความสงสัยและแพ้ความในท้ายที่สุดแต่เหตุการณ์กลับพลิกผันเมื่อนางวิสาขาพร้อมที่จะจากไปนางสั่งคนรับใช้ทั้งชายและหญิงช่วยกันจัดแจงเตรียมยานพาหนะ นาทีนั้นมิคาราเศรษฐีรู้สึกว่าตนเองกำลังจะสูญเสียสิ่งมีค่าไปแม่เอ๋ยฉันไม่รู้ฉันพูดไปแล้วยกโทษให้ฉันเถิดคุณพ่อดิฉันยกโทษที่ควรยกให้แก่คุณพ่อได้โดยแท้แต่ดิฉันเป็นธิดาของตระกูลผู้มีความเลื่อมใสอันไม่งอนแง่นในพระพุทธศาสนาพวกดิฉันเว้นภิกษุสงฆ์แล้วเป็นอยู่ไม่ได้หากดิฉันได้เพื่อบำรุงภิกษุสงฆ์ตามความพอใจของดิฉันจึงจักอยู่ได้แม่เจ้าจงบำรุงพวกสมณะของเจ้าตามความชอบใจเถิดนางวิสาขาไม่รอช้าให้คนไปทูลนิมนต์พระทศพลแล้วเชิญเสด็จให้เข้าไปสู่นิเวศในวันรุ่งขึ้นฝ่ายพวกสมณะเปื่อยได้ยินดังนั้นพากันมาปิดล้อมเรือนของมิคาราเศรษฐีไว้กันไม่ให้เศรษฐีได้พบกับพระพุทธเจ้าเมื่อนางวิสาขาให้คนมาแจ้งข่าวให้เศรษฐีมาอังคาดพระทศพลครั้งแรกนี้เศรษฐีปฏิเสธให้นางวิสาขาอังคาดเองครั้งที่สองนางวิสาขาแจ้งข่าวให้เศรษฐีไม่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าคราวนี้มิคาราเศรษฐีไม่กล้าที่จะปฏิเสธไปฟังธรรมก็ได้แต่ขอนั่งอยู่ห่างๆและมีม่านกั้นเมื่อจบพระธรรมเทศนาที่หลังม่านนั้นมิคาราเศรษฐีตั้งอยู่แล้วในโสดาปัตติผลประกอบด้วยอจลศรัทธาเป็นผู้หมดสงสัยในรัตนะทั้งสามมิคาราเศรษฐียกชายผ้าม่านขึ้นตรงมาที่นางวิสาขาเอาปากมาอมฐานหญิงสะใภ้ตั้งนางไว้ในตำแหน่งของมารดาด้วยคำว่าตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าจงเป็นมารดาของฉันเอาละสิอยู่ดีๆนางวิสาขาก็ได้บุตรชายที่มีอายุมากสุดที่ต้องบันทึกไว้นางจึงได้ตั้งชื่อบุตรนั้นว่ามิคาระมหาเศรษฐีปล่อยฐานจากหญิงสะใภ้แล้วไปหมอบลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้านวดเฟ้นพระบาทด้วยมือและจุ๊บด้วยปากประกาศชื่อ3 ครั้งว่าข้าพระองค์ชื่อมิคาระพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ไม่ทราบตลอดการเพียงนี้ท่านที่บุคคลให้แล้วในศาสนานี้มีผลมากข้าพระองค์ทราบผลแห่งทานในบัดนี้ก็เพราะอาศัยหญิงสะใภ้ของข้าพระองค์เป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทุกข์ทั้งปวงหญิงสะใภ้ของข้าพระองค์เมื่อมาสู่เรือนนี้ก็มาแล้วเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ข้าพระองค์นับตั้งแต่วันนั้นนางวิสาขาก็เฝ้าบำรุงพระพุทธศาสนานางจะเที่ยวเดินไปภายในวิหารพร้อมกับหญิงรับใช้ดูแลภิกษุอคันตุกะภิกษุผู้เตรียมตัวจะไปและภิกษุที่ป่วยเป็นไข้และสิ่งที่เป็นเครื่องชี้วัดกำลังใจของนางจนได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในบรรดาทายิกาทั้งปวงคือการที่นางยอมขายเครื่องประดับประจำตัวตั้งแต่แต่งงานเรียกชื่อว่ามหาลดาประสาทเป็นเครื่องอาภรณ์งามวิจิตรประกอบด้วยรัตนะ7 ประการมีมูลค่ามากถึง90 ล้านกหาปณะและเครื่องประดับนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นของสำคัญสำหรับผู้มีบุญในสมัยพุทธกาลซึ่งมีอยู่เพียง3 คนเท่านั้นคือนางวิสาขาพระนางมาริกาและลูกเศรษฐีณพาราณสีโดยนางวิสาขานำเงินที่ได้มาสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์คือมิคาระมาตุปราสาทวัดบุพารามณพระนครสาวัตถีโดยนางได้ทูลขอพระพุทธองค์ขอให้ท่านพระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้ายเป็นนวกัมมาทัฏฐถายีในวันแห่งการฉลองวิหารเสร็จเวลาบ่ายนางวิสาขานั้นซึ่งแวดล้อมไปด้วยบุตรหลานเดินเวียนรอบปราสาทแล้วเปล่งอุทานนี้ว่าความปรารถนาใดๆอันเราตั้งไว้แล้วในการก่อนความปรารถนานั้นๆทั้งหมดเทียวถึงที่สุดแล้วเมื่อไรเราจักถวายปราสาทใหม่ฉาบด้วยปูนขาวและดินเป็นวิหารทานดังนี้บริบูรณ์แล้วเมื่อไรเราจักถวายเตียงตั่งฟูกและหมอนเป็นเสนาสนะพันดังนี้บริบูรณ์แล้ว
เมื่อไรเราจักถวายสลากพัดผสมด้วยเนื้ออันสะอาดเป็นโภชนาทานดังนี้บริบูรณ์แล้วเมื่อไรเราจักถวายผ้าสิกพัดผ้าเปลือกไม้และผ้าฝ้ายเป็นจีวรทานดังนี้บริบูรณ์แล้วเมื่อไรเราจักถวายเนยใสเนยข้นน้ำผึ้งน้ำมันและน้ำอ้อยเป็นเภสัชทานดังนี้บริบูรณ์แล้วภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงของนางแล้วกราบทูลพระศาสดาว่าพระเจ้าข้าชื่อว่าการขับร้องของนางวิสาขาพวกข้าพระองค์ไม่เคยเห็นในการนั้นประมาณเท่านี้วันนี้นางอันบุตรและหลานแวดล้อมแล้วขับเพลงเดินเวียนรอบปราสาทดีของนางกำเริบหรือหนอแลหรือว่านางเสียจริตเสียแล้วภิกษุทั้งหลายธิดาของเราหาขับเพลงไม่แต่อัธยาศัยส่วนตัวของเธอเต็มเปี่ยมแล้วเธอดีใจว่าความปรารถนาที่เราตั้งไว้ถึงที่สุดแล้วจึงเดินเปล่งอุทานก็นางตั้งความปรารถนาไว้เมื่อไหร่พระเจ้าค่ะภิกษุทั้งหลายในที่สุดแสนกับนับแต่นี้ไปพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมมุตระนางเห็นอุบาสิกาผู้เป็นยอดอุปถายิกาของพระศาสดาเธอตั้งความปรารถนานั้นไว้ตลอดแสนกับและเมื่อเธอได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุนับแสนรูปตลอดระยะเวลา7 วันได้ถวายผ้าสาดกเพื่อทำจีวรแล้วถวายบังคมพระศาสดาหมอบลงแทบบาทมูลตั้งความปรารถนาไว้นางขอพร8 ประการและขอตั้งอยู่ในฐานะดังมารดาเป็นยอดของอุบาสิกาผู้สามารถเพื่อบำรุงด้วยปัจจัย4พระศาสดาทรงดำริว่าความปรารถนาของหญิงนี้ในที่สุดแห่งแสนกับพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมจักทรงอุบัติขึ้นในการนั้นเธอจะเป็นอุบาสิกาชื่อว่าวิสาขาได้พร8 ประการในสำนักของพระองค์แล้วตั้งอยู่ในฐานะดังมารดาจักเป็นเลิศแห่งสตรีผู้เป็นอุปถายิกาผู้บรรลุงด้วยปัจจัย4ภิกษุทั้งหลายธิดาของเราย่อมไม่ขับเพลงด้วยประการชนี้แลแต่เธอเห็นความสำเร็จแห่งความปรารถนาที่ตั้งไว้จึงเปล่งอุทานภิกษุทั้งหลายนายมาลาการผู้ฉลาดทำกองดอกไม้ต่างๆให้เป็นกองโตแล้วย่อมทำพวงดอกไม้มีประการต่างๆได้ฉันใดจิตของนางวิสาขาย่อมน้อมไปเพื่อทำกุศลมีประการต่างๆฉันนั้นเหมือนกันหมายความว่าถ้าดอกไม้มีน้อยและนายมาลาการฉลาดก็ย่อมไม่อาจทำพวงดอกไม้ให้มากได้เลยส่วนนายมาลาการผู้ไม่ฉลาดเมื่อดอกไม้จะมีน้อยก็ตามมากก็ตามย่อมไม่อาจโดยแท้แต่เมื่อดอกไม้มีมากนายมาลาการผู้ฉลาดขยันเฉียบแหลมย่อมทำพวงดอกไม้ให้มากฉันใดถ้าศรัทธาของคนบางคนมีน้อยส่วนโภคะมีมากผู้นั้นย่อมไม่อาจทำกุศลให้มากได้ก็แลเมื่อศรัทธามีน้อยทั้งโภคะก็น้อยเขาย่อมไม่อาจก็แลเมื่อศรัทธาโอฬารแต่โภคะน้อยเขาก็ย่อมไม่อาจเหมือนกันก็แต่เมื่อมีศรัทธาโอฬารและโภคะก็โอฬารเขาย่อมอาจทำกุศลให้มากได้ฉันนั้นนางวิสาขาอุบาสิกาเป็นผู้เช่นนั้นแลขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจด้วยการมอบซุปเปอร์แซงขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิกขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ